โอเคโอเคแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มาเล่นเกมได้เพลงกันอีกเช่นเคยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันดีกว่าแบตเหลือ17นะก็ต้องรีบเล่นหน่อยนะเดี๋ยวแบตมันจะเสียงเกมดังมากโอเคนะสำหรับทุกคนเสียงเกมอาจจะไม่ดังเสียงเราอาจจะดังกว่าแต่คือใส่หูฟังอยู่เสียงประมาณนี้แล้วนะโอเคนะเรารู้วิธีเอาแมวออกมาแล้วเนาะเอาแมวออกมาจากบ้านใจหมดลืมนะรู้วิธีเอาแมวออกมาแล้วนะคะโดยการนะคะที่เราไปที่อื่นๆร้านค้าหรือว่ากดคลิกไปที่สัตว์เลี้ยงทีเดียวเลยก็ได้นะคะแล้วก็กดไปที่สมุดสีชมพูนะคะตรงนี้เนาะสมุดสีชมพูตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปแต่เราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะเราก็ติ๊กตรงดาวตรงนี้นะแต่เราติ๊กไปแล้วนะคะเราก็จะไม่ติ๊กออกเนาะติ๊กออกอย่างนี้ติ๊กใหม่ก็ได้นะนี่นะคะนี่ก็คือวิธีการที่จะเอาสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ยเพิ่งรู้จริงๆตั้งนานแล้วจริงๆคือรูปหัวสัตว์เลี้ยงเต็มร้อยมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งรู้วิธีเอามันออกมาเนาะโอเคจะเราไปที่กาชากันดีกว่าเนาะเราจะไปหาอะไรสุ่มกันดีไม่ค่อยมีอะไรที่อยากได้เลยไปที่แฟชั่นดีกว่าอยากได้ทรงผมนะแต่คือมันไม่มีทรงที่น่ารักทรงนี้ก็สวยนะสวยเยอะสุดราคาดีกว่าทุกคนมาเลือกเสื้อผ้ากันดีกว่านะคะที่ชุดนี้หน้าอกใหญ่มากนี่นะชุดนี้ก็น่ารักนะเดี๋ยวเราจะลองใส่ทุกชุดนะแต่อย่าได้ชุดที่อยู่บ้านแบบชุดใส่เล่นๆนะอะไรประมาณเนี้ยชุดนี้ก็น่ารักหรือจะซื้อหมวกดีหมวกไหมหมวกเนี่ยทุกคนแต่ดอกไม้บางอยู่ที่ชุดนี้เป็นอะไรที่เข้ากันนะแต่ราคาไม่พอตังค์ไม่พอสิงั้นขอซื้อแต่ชุดไปก่อนแล้วกันเนาะถ้าเอาอย่างนี้จะเข้ากับหมวกนี้ไปช่างกันเถอะนะเอาเป็นแบบสั้นหรือแบบยาวดีเอาแบบยาวแล้วกันเนาะแพงเลย3,000คิดว่าเอาอันแค่2,000ก็พอแล้วมั้งเรื่องมากอันนี้ดีกว่าน่ารักกว่าตังเลย800
คือที่ซื้ออันนี้เพราะว่าแถมนาฬิกาด้วยเนาะทรงผมนะรู้แล้วว่าเป็นดำโอเคทรงนี้นะถ้าเป็นหมวกสีดำจะเข้ามาสีน้ำตาลก็ได้ใส่แว่นหน่อยแค่นี้นะง่ายๆน่ารักดีโอเคนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอจบเป็นเท่านี้นะกับการที่แบบซื้อของเลือกของนะแบตมันเหลือน้อยแล้วนะทุกคนพาไปเที่ยวหน่อยไหมไปปะล่ะไปกว่าไปเที่ยวที่คาเฟ่ไปคาเฟ่กันทิ้งสนาม335เน้นชายไม่ไปค่ะเราจะโสดตลอดไปนะคะตามนั้นเนาะแล้วแมวเราแมววิ่งช้ามากค่ะทุกคนเย้วันนี้หรือว่าเราไม่อยู่แก๊งพี่วิวดีกว่าใส่ได้เหรอทุกคนตามโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะกับการที่เรานะคะยังไม่ได้ไปเที่ยวเลยเนาะตามนั้นนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่องไข่มุกสลามและกุชี่กันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ